สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำที่คาดผมกันนะคะแบบนี้ค่ะไปดูกันเลยค่ะอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะลูกปัดที่คาดผมแล้วก็จุกอันดับแรกนะคะเราต้องมาใส่จุกที่ด้านหนึ่งของที่คาดผมนะคะไม่อย่างนั้นลูกปัดมันจะหลุดนะคะแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยเสร็จแล้วนะคะกับที่คาดผมของน้องเนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กับกด subscribe ให้ด้วยนะ